อเหรอ ใช่มันดีเพราะมันเป็นเลนบายด้วย ไม่เรียนปกติแล้วเนี่ยคนละ20 บาทครับป้ายเป็นทางเข้ามาไหว้พระประจำวันเกิดเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้ไปขึ้นรถเอาไว้ข้างในก็ได้ร่มไปไหนต่ออีกรอบหนึ่ง let's go อันตรายห้ามจอดรถน่าจะเป็นฝาท่อใช่ฝาท่อจริงๆเนี่ยลองหาที่ท่องเที่ยวหนองคายดูนะว่ามีที่ไหนบ้างเราจะไปที่ไหนนะลองท่าเสด็จเหรอคิดว่าจะมีที่นั่งชิลไหมอยากได้แบบอยากได้แบบสวนสาธารณะแบบริมโขงก็ได้เนาะเก้าอี้ไปนั่งYou are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You are my everything. I love you forever. You're the song I sing. I love you forever. You're the air I breathe. I love you forever. You're the one for the dream in my eyes. You are the warmth in my heart. You are the fire in my soul. I love you forever. You're my everything. I love you forever. You're the song I sing. อยู่ที่ไหนสักแห่งของอุดรกุมภาวะปี